นี้เป็นทริปพายเรือเข้าถ้ำน้ำเย็นที่เขาเทศกจังหวัดพัทลุงครับต้องเข้าเหมาลำละ200 บาทขอบคุณครับ200 บาทมีคนพายให้ผู้หญิง4 คนไม่ใช่ครับคนโต4 คนเด็ก2 คนต่อเรือ1 ลำครับผมสาระวังโอเคเตรียมตัวนอนเลยครับผมครับผมจะดึงพร้อมกันไม่ได้ทำยังไงอะนอนทำยอเรือเลยครับผมนอนมาเลยนอนไปเลยครับเอาหัวมาตรงนี้เลยครับผมครับไม้เลยแบบนี้เหรอคะแล้วก็ถือไฟคนหนึ่งไว้2ดูไว้2ถ่ายรูปนะครับครับผมโอเคไม่ต้องส่องง่ายในหัวท้ายนะครับหัวท้ายก็มีไฟอยู่คืนนี้ไว้2ดูด้านบนเหรอคะครับผมถ้าเราส่องไปไหนก็ดูส่องตามแล้วก็ถ่ายรูปนะครับระวังชนถ่ายได้ด้วยเหรอตรงไหนอะคะก็นี่ไงได้เรื่อยๆนี่นะครับผมถ่ายเนี่ยพี่ถ่ายอยู่นี่ไงอันนู้นส่องไว้ให้พี่ก็ถ่ายเข้าเลยถ้ำสวัสดีครับจุดนี้เรียกว่าท้องมังกรเลยครับผมท้องมังกรนี่ยาว30 เมตรเราเข้าไปด้านใน350 เมตรเราจะเข้าทางเดียวออกทางเดียวนะครับเป็นไม่มีวนใช่ไหมครับเราออกทางเดิมเนี่ยครับผมไม่ได้วนครับผมท้องมังกรที่ไอ้นอนเพราะว่าเราจะข้างหน้ามันจะต่ำไปเรื่อยๆครับถ้าเราไม่นอนซะก่อนนอนลำบากใช่ครับนี่คือเป็นไฟส่องให้เราดูใช่ไหมคะนั่นส่องดูเอาเองครับผมไว้นั่นถ่ายรูปหน้าเป็นจุดต่ำสุดของถ้ำเลยนะครับเราพักพร้อมกันไม่ได้ไงครับผมต้องเปลี่ยนกันกินข้าวสลับกันใช่ไหมครับจุดนี้เป็นจุดต่ำสุดของถ้ำเลยครับผมจุดนี้เขาลุกขึ้นนั่งได้นะครับแล้วก็ข้างด้านหน้ายังมีอีกจุดหนึ่งลุกขึ้นนั่งได้เราเที่ยวแบบไปเชิญไฟในข้ออนุรักษ์ธรรมนะครับหินย้อยสวยๆทำมาข้างบนนะครับหินย้อยขอความกรุณาห้ามจับห้ามสัมผัสนะครับครับผมที่มีตรงนั้นนี่เป็นหินย้อยมีน้ำย้อยลงมาด้วยระวังหัวอันนี้เราจะเข้าไปดูธรรมชาติส่วนด้านหน้านะครับผมจะเป็นถ้ำค้างคาวที่กว้างด้านหน้านี่จะมีตัวนี้จะมีค้างคาวอยู่ประมาณ 20,000 กว่าตัวนะครับโอ้เยอะเลยพี่ค้างคาวเยอะเลยนะครับตัวนี้เยอะเลยเขาเรียกค้างคาวอะไรนะพี่ค้างคาวหนูครับค้างคาวหนูนี่ส่องดูเต็มเลยครับส่องดูครับส่องแล้วผมก็ถ่ายเห็นไหมพี่เห็นไหมมันห้อยหัวอยู่เงี้ยเลยเห็นไหมเยอะมากเลยส่วนด้านขวาและด้านระวังหัวนิดนึงด้านขวานี่ครับก้มนี่ครับด้านซ้ายไม่ต้องก้มครับด้านซ้ายไม่ต้องก้มเพราะมันสูงด้านขวาอย่างเดียวก็มันเป็นสโลปมือนี่ระวังหัวนิดนึงมือครับมือครับมืออย่าไปจับเวลาเรากระแทกเรามองไม่ทันครับผมก็หนีบมืออย่าไปจับกาบเสียก้มการทำค้างคาวที่เข้าสู่ถ้ำหินย้อยครับผมหินย้อยแต่ละจุดอ้ามจับอ้ามสัมผัสนะครับจุดเล็กคือหินควันปลาฉลามนะครับอยู่ด้านหน้าตรงหัวเรือเลยครับผมลักษณะคล้ายกับควันปลาฉลามนะครับนั่นไงนี่ใช่ไหมคะครับอันนี้เราทำเป็นวิดีโอใช่ไหมครับผมเราจะไหลเรือไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้หินฟันปลาฉลามนะครับแล้วก็ส่วนด้านบนครับผมจะเป็นหินหัวช้างนะครับอันนี้หินรูปหัวช้างครับจะคล้ายรูปหัวช้างมากมีข้างเขาด้วยนะปล่อยมือนี่ถือเองเหรอโอเคนะบางทีแฟตส่วนด้านหน้าครับผมมองไปตรงหัวเรือจุดนั้นเรียกว่าหินยึกยือหินยึกยือหินที่ย้อยลงมาไม่เป็นระเบียบหินยึกยือไม่เป็นระเบียบเรียกว่ายึกยือส่วนด้านล่างด้านขวามืออีกทีครับดินข้างล่างที่อยู่เป็นบอยนั่นครับผมเรียกว่าดินกากขยะเศษนะครับดินทำมวลสารสร้างวัตถุมงคลไปเรื่อยๆนี่เหรอคะแล้วนี่เป็นรอยอะไร
นี้เราไม่พายครับอยู่ข้างบนโดยพระเกจิเข้ามาขอ มาขุด ทำพิธี มาขุดไปใช่ไหมครับ ไปเป็นมวลสารที่ อ๋อ เรียกว่าส่วนผสมของมวล ส่วน สาร ทำพระ ครับ อ๋อ ทำเป็นมวลสาร ส่วนด้านขวามือดำๆเป็นเรียกว่าทำเหล็กไหลนะครับ คะ ขวามือ จะเป็นที่อยู่ของเหล็กไหล มีทำเหล็กไหลนะคะ เหล็กไหลนี่เป็นเลขชนิดหนึ่งนะครับผมที่เรามองไม่เห็นตัว แต่คนที่มีคาถาอาคมเขาถึงรู้ว่ามีจริงไม่มีจริง นี่คือทั้งเหล็กไหล ครับผม อันนี้น้ำลงถึงกี่โมงครับนี่หรือว่า อ๋ออั จะเป็นช่วง ำครับผม อันนี้มันเป็นน้ำจืดมัน อ๋อ ไม่มีน้ำขึ้นน้ำลงมันเป็นน้ำคลองครับผม อ๋อ นี่จากระยะทางประมาณกี่ร้อยเมตรคะ 350 เมตรครับ 350 เมตรนะคะ จุดด้านขวามือครับด้านบนจุดนี้เรียกว่าหินลายโรมัน อืม ลักษณะคล้ายๆกระเบื้องเอามาแปะแล้วก็ทำเป็นหินขัด อืม หินลายโรมั หรือเรียกกันว่ากระเบื้องโมเสส อืม ดูด้านบนอีกทีจะเป็นลายดอกไม้นะครับผมจุดนั้นจะเป็นดอกไม้อยู่ด อะไร อกหนึ เห็ ง นไหมมีดอกไม้ดอก อันนั้นก็เปรียบเสมือนช่อดอกไม้ อันนนการดอกไม้ขึ้นไป ครับ อันนี้หินย้อยที่ลงมาเป็นธรรมชาติ อืม แล้วก็จุดที่สองที่ต้องนอนครับผม ต้องนอนนะ นอนอีกทีหนึง โอเค ได้จุดด้านหน้าจุดนี้เรียกว่าอุโมงค์โรมันนะครับผม อุโมงค์โรมันเนี่ยเป็นอุโมงค์ที่แคบความกว้างของอุโมงค์ขนาดลำเรือหรือเรียกอีกทีอีกชื่อหนึ่งอุโมงค์โค้งอักษรด้านหน้าจะเป็นโค้งอักษรอยู่นะครับ อืม หินดินจุดนั้นยังเป็นลายโรมันสวยงามมากหินเขาเอามาแปะเห็นไหม อืม อยากได้ลายเนี้ยสร้างบ้านนะ ใช่ใช่ครับ กล้องเนี่ยกล้องที่หนู ตรงนี้แคบมากครับ นี่ พอ เป็น ดี ช่ง เรือพอดี แคบครับผมขนาดลำเรือพอดีแล้วก็เป็นโค้งอักษรนะครับ อืม อันนี้เขาไม่ได้ไปตกแต่งอะไรเลยนี่คือธรรมชาติของเขาเองครับ ที่แคบอยู่ในน้ำจะลึก อืม ในที่กว้างๆน้ำไม่ลึก นี่น้ำลึกขนาดไหนได้คะ อันนี้ประมาณ2 เมตร โอ้ลึกอยู่อันนี้เปิดท่องเที่ยวทั้งปีหรือว่าไงพี่ เปิดตั้งปีครับผมยกเว้นเวลาน้ำ ช่วงฝน ช่วงฝนใช่ค่ะ จุดด้านหน้าครับผมจุดนี้เรียกว่าเดินนมสาวนะครับ เดินนมสาวหรือว่าจุดนมสาว จุดนี้ลุกขึ้นนั่งได้นะครับข้างบนมีนมทุกวัยครับผม อืม นมสาว นมยายนมทวดนมที่เจ็บปวดเพราะฉีดซิลิโคน อืม หัว โอเคก็ไหน หัวคมอีก จุดนี้ครับผมด้านบนนะครับจุดนี้ก็ว่าทำหินย้อยครับหินย้อยจุดนี้ก็เปรียบเสมือนหินพวกมีชีวิตอยู่นะครับเพราะปลายของหินนั้นมีหินย้อยตลอดเวลาตลอดเวลาย้อยลงมาเรื่อยๆส่วนด้านขวามือหินย้อยขาวๆด้านบนจุดนั้นเรียกว่าโครงเล็บมังกร มังก อันนั้นโค ร รงเล็บมังกรนะครับพอเราอันนี้อยู่ด้านซ้ายนะครับ เป็นสาว หัวเนี่ยอันนี้ส ส่วนด้านขวามือครับตรงหัวเรือนั้นคือน้ำตกสายเพชรเป็นน้ำตกที่เล็กๆครับผม น้ำไหลตลอดทั้งปีอยู่ด้านขวามือเราเลยครับผม อืม โอ้นี่ไงสวยจังด้านขวามือพี่ เดี๋ยวครับกลับมาดูได้อีกทีหนึงจุดด้านหน้านั่นคือม่านเพชรนะครับผม นี่เป็นอะไรคะตรงนี้ ด้านหน้าเป็นม่านเพชร มันเพชรใช่ไหม ครับ คะ นี่ ตรงนี้เป็นม่านเพชรอันนี้ก็เปรียบเสมือนโคมไฟห้อยระยะอยู่หน้าม่าน อืม อีกคนนี้พอเราถ่ายรูปออกไปแล้วสวยมากก็หมุนกลับไปดูเลยครับผมอันนี้อีกคนเนี้ย อืม ถ้าถ่ายรูปแต่เราไม่ได้จับภาพเล จะ ย สวยมากเลย หินโคมไฟ เราไม่ได้จับภาพแต่เราถ่ายวิดีโอไว้ หัว สวย แล้วเราก็ผ่านม่านเพชรจะเข้าสู่เสียงศักดิ์สิทธิ์ของทานน้ำเย็นเขาเจ็ดสนนะครับ อืม ด้านขวามือนั่นคือพ่อปู่ฤาษีพ่อปู่ฤาษีนี่ขอพรกันได้เลยครับผม ขอพรได้เลย ครับผมอยู่ด้านขวามือนะครับพ่อปู่ฤาษี ขอพรเลย พี่ตั้งไฟ ไม่เป็นไรพี่ตั้งจิตท่านได้อยู่
cầu anh này bao qua kêu cầu anh đâu là chút nữa màu trắng nèก็เราหนาแดงไง วันนี้มันเลยbao วันนี้มันก้านครับ เบื่อไม่พออย่างนี้จุดนี้เรียกว่าทำของพาโรงนะครับผมจุดนี้จะกว้างโถงครับ เป็นทำของพะโล้ค่ะ นกรอบแล้วนกรอบแล้ว แล้วก็จุดด้านซ้ายมือนะครับผมด้านซ้ายมือตรงหัวเรือจุดนั้นเรียกว่าปะการังให้ภูเขานะครับ อันนี้ใช่ไหมคะ นี่ปะการังใต้ภูเขา ปะการังอ๋อใช่ มันเป็นเหมือน หัว เราวางหัวนิดนึงแล้วเราจะเข้าสู่จุดกำเนิดเกิดทานน้ำเย็นเขาเจฝนนะครับ จุดนี้เรียกว่าวังน้ำเย็น อืม เอามือจุ่มลงข้างล่างครับผมน้ำจะเย็นประมาณ25องศา เอามือจุ่มดู ส่วนด้านบนก็จับได้สัมผัสได้ข้างบนจะเป็นหินร่อนนะครับผมหินที่ทำความเย็นให้กับน้ำ อ๋อ น้ำที่เราเห็นเนี่ยเป็นน้ำที่ระเหยขึ้นไปครับผมเราจะเป็นตักออกมาจับได้สัมผัสได้ข้างบนครับผม ลองจับดูน้ำมันย้อยลงมาสมัยก่อนชาวบ้านเขาเข้าหาปลาอะไรมาเจอจุดนี้เรียก อ๋อ ตั้งชื่อว่าทานน้ำเย็น เพราะว่าน้ำมันเย็น ครับผมอยู่ข้างนอกออกมาไม่ถึงนะพอเข้าด้านในจะถึงถ้ำน้ำเย็น แล้วก็เห็นที่ทำให้น้ำมันเย็นใช่ไหมพี่ ใช่ เพราะน้ำมันจะย้อยออกมาตลอดเลย ก้มนิดนะเข้าส่องไฟไปด้านขวามือด้านขวามือในซอกลึกๆครับผมจะมีหินย้อย ชุดนั้นเราเรียกว่าหินเขี้ยวเพชร อ๋อนู่นไงพี่นู่นไงคะ เห็นแล้วครับ เป็นเขี้ยวเพชร อืม อ๋อ ส่วนด้านหน้าอีกทีหนึ่งด้านหน้านั่นคือหินลมแพะอยู่ด้านหัวเรือด้านซ้ายมือเลยครับที่เป็นแถวๆเนี่ย ครับ ถ้าเป็นภาษามาลายูก็กอกแปะคำเอง อืม ทางคนอยุธยามาชมเมืองใต้ อยุธยา ใช่ค่ะ ผมก็ไปเมืองกองมาแล้วนี่ ก็เหมือนกันนะที่นั่นในนั้นเยอะไอ้ต้นอะไรนะต้นพุทรา นี่อะไร ครับ คะ พุทรา 350 เมตรจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายเลยครับผมจุดที่กลับหัวเรือนะครับ นี่เรียก จุ ว่า ดด้านหน้าจุดนี้เรียกว่าถ้ำหัวใจเพชร หัวใจเพชร ดูด้านหน้าครับด้านหน้าจะมีหัวใจอยู่สองดวง มันรูปหัวใจเลยค่ะ จุดนี้เมื่อพศ 2543 นายอำเภอเขาเจนสนเนี่ยเขาได้เอาคู่บ่าวสาวเข้ามาทำพิธีจดทะเบียนสมรสที่นี่แล้วก็มาวิวากันใต้ภูเขา อ๋อ แต่ไม่เป็นเปิดได้ปีเดียวครับผมได้คู่เดียวจดทะเบียนคู่เดียวแล้วก็การท่องเที่ยวก็เลิกลาไปเลยเพราะไม่มีงบประมาณเปิดมาอีกทีเมื่อวันที่ 12 เมษายน ปี 59 นะครับภายใต้การนำของอบตเขาเจนส หั น วใจเพชรที่หัวใจ แล้วก็อันนี้ก็เป็นงบประมาณการท่องเที่ยวแล้วครับโชคดีเราได้มีงานทำอยู่แถวเนี้ย อืม เมื่อก่อนก็อยู่หัวอีก7 ย่านน้ำไปเที่ยวอยู่ร่วมกันอาหารทำ ใช่พี่ ถ้ามันไม่มีเขาเรียกท่องเที่ยวท้องถิ่นมันก็ อ่า เขาเรียกงานมันจะไม่มีสร้างงานออกมาแล้ว พี่ก็ตัดสินตอนและส่งไปให้โรเลนดูนะ จุดด้านหน้าครับผมอัน แล้ นั้ วน วันหลั คื ง อ โรเลนมาค่อยพา หิน มา ตาหินยายข้างบนของยายข้างล่าง นี่เหรอคะ อืม หินตาหินยาย หินตาหินยายขากลับยังมีอีกอุโมงค์หนึ่ง เดี๋ยวเดือนกุมภาเดี๋ยวเพื่อนมาฝรั่งมาจากเยอรมันเดี๋ยวจะพามาชมโรเลนคงชอบได้ดูนะโรเลนคงชอบแน่ฝรั่งชอบอยู่แล้ว อยุธยานี่รู้สึกว่าผมจะไปสองครั้ง3 ครั้ง อ๋อครับ เสียดายไปน้อยไป เมืองเก่าเยอะ เมืองเก่าเยอะไปเดี๋ยว วัด ไม่ วัดเก่าเมืองเก่า นี่พี่ทำทุกวันเลยใช่ไหมคะ ที่นี่ใช่ไหม ใช่ค่ะ ช่วงนี้ทำวันเว้นวันเพราะว่าเข้าเวรกันอยู่ อ๋อ แต่รู้สึกว่าต่อไปนี้เข้าเกือบทุกวันอีกแล้วเพราะเราออกไปพูดแล้วเมื่อเช้า แล้วถ้าเรามาเกิดพาเพื่อนมาครั้งหลังอะได้ไหม มาเลยครับผมมาเลยที่นี่ ถึงว่ายังไงต้องได้เที่ยวมาที่นี่อะ พอดีเพื่อน
ฝรั่งจะลงมาค่ะ แล้วก็ได้พามา เดี๋ยวนี้3 โมงนี่ก็มีทัวร์ของมาเลเซียจองไว้ อ๋อจองทัวร์ใช่ไหม จองไว้แล้ว อ่า โอ้ก็คงจะหลายลำแน่ เพราะว่าทัวร์ลงมาที พวก นึงหลายคน จีนมาเลแน่เลยคุณ จีนมาเลย จีนมาเลยค่ะ จีนมาเล ช่วง เยอะ วันเที่ยวค่ะ นี่วันเที่ยว ส่วนมากจะหนักไปทางจีนมาเลเซียแถวเนี้ย ครับใช่ แล้วก็ไปมาลายู ใช่ คนใต้ต้องเรียนภาษามาเลเซียของจีนนี่ก็มาลายูครับ ครับ สำหรับนักท่องเที่ยว เฮ้ยไปปู่ฤาษี กลับมาที่พ่อปู่ฤาษีอีกทีหนึงบ้านพ่อปู่ฤาษีมองขึ้นไปตรงหัวเรือด้านบนด้านหน้านั่นคือหินแมงกะพรุน อ๋อ นั่นหินแมงกะพรุน อ๋ออันนี้คืออีกมุมหนึ่งเป็นมุมขากลับ ของขากลับ นี่หินแมงกะพรุน แมงกะพรุนนี่เหมือนแมงกะพรุนเลย อือฮึหัวอ๋อมันจะเป็น2 มุมมองเนาะ ฮะ ขามากับขากลับ แมงกะพรุน ดูขึ้นไปอีกทีข้างบนครับผมลักษณะคล้ายๆกับหนวดปลาหมึกนะ ใช่ เรียก หน ว่า วดปลาหมึก ปลาหมึก ใช่ นี่พี่นี่หนวดปลาหมึก เดี๋ยวมันน่ากินทั้งนั้น เนอะธรรมชาติสร้างมาบ้านเรานี่ ไม่ต้องไปเที่ยวไหนเที่ยวบ้านเราให้ทั่วก่อนประเทศไทย ตอนนี้จังหวัดพัทลุงนี่จะเป็นเมืองรอง มีที่เที่ยวแบบ10 กว่าที่แล้ว ขาหัว มี เที่ยววันนี้ไม่จบแล้ว ใช่ครับคราวที่แล้วผมมานอนเขาปู่เขาย่าอยู่ ปะปูโค หัวย หัวขาหัว ระวังหัวนิด เอียง นึ เอียงเอียงมั้งนี่ ลงเก่งมุกแดงไง อ๋อใช่ ผมไปนอนกลางเต็นท์อยู่เขาปู่เขาย่า ลิ้นที่เกิดอ่ะ ตรงในอุทยานเลยครับ ภรรยายปะปูโคย่า ครับ ไปเสียดายไม่ได้เข้าถ้ำมัจฉานะฝนมันตกครับน้ำมันขึ้นเลย แกไม่ให้กล้าเข้าแกบอกมันเหมือนถ้ำนอน ถ้ำขุนช้างนางนอน เจ้าหน้าที่บอกพี่อย่าเพิ่งเข้าแล้วนี่แต่ผมว่าเงียบดีผมชอบไปที่เงียบๆคนเยอะไม่ค่อยไป หนีหาเงียบๆสบายดี อันนี้ของพี่ด้านขวา แต่ใต้เรามันเสียอย่างเดียว คนใต้เที่ยวคนพื้นที่หรือว่าคนต่างจังหวัดใกล้เคียงเที่ยวไม่ค่อยรักษาความสะอาดกัน ใช่ เสียเรื่องเดียวพี่เรื่องนี้แหละ หัวก้มอีกนิดพี่ เอากลับมาอีกทีลุงสาวของหนูนะครับผม อืม นี่นมสาว นมสาว มีนมสาว มีทุกรุ่นเลยค่ะ มีทุกรุ่น รุ่นแก่ รุ่น แล้ว สู ก็ งยารุ่น นอนถึงจุดนี้แล้วต้องนอนอีกทีหนึ่ง แต่ใต้ผมยอมรับที่เที่ยวแล้วสวยเยอะมากเลยครับ ยอมเลยเยอะมาก โอเคมาแล้วเอา ใช่ ผมไปหลีเป้นี่ผมเสียดายมากเลยปะการังเต็มชายหาดอะโดนหางเรือหางชนหักหมดแล้วครับ คุยกับเพื่อนฝรั่งบอกว่า มันทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าการท่องเที่ยวไทยไม่ยอมจัดการกันเอง ผมพายเรือขยับไปเขาว่าเขามาทักผมเองว่าอะไรนะเดี๋ยวโดนปะการังหักผมก็ถามว่าแล้วเรือหางยาวๆนี่ผมนักอนุรักษ์นะคนบอกนี้ เขาก็เลยเงียบเลย เราตรงไหนชนเราไม่ไปอยู่แล้ว เราค่อยๆไป อันนี้เราจะอนุรักษ์พวกที่จับหินเนี่ย ใช่ครับ เพราะหินพวกนี้เราจับแล้วมันจะอยู่ไหนนะ ใช่ใช่ ตั้ง พ น ยายา อ ม น ถึงนักท่องเที่ยวว่าหินนอกหินย้อย ตั้งนอนตั้งหลายอ่ะ ครับ เพราะว่าถ้าเรา ไม่ต้อง อยู่นอกการเจริญเติบโต อืม ที่สุด ถ้าโดนสัมผัสใช่ไหมครับ ครับผม พวกไขมันในมือใช่ไหม ครับผม มันจะทำให้หยุดการเจริญเติบโตเลย นั่นแหละ อันนี้ความรู้ใหม่นี่ อะไรคะพี่ พวกหินงอกหินย้อยไง นี่อ๋อถึงนี้ใช่ ถ้า ไหมคะ ที่ห้ามแตะไงที่พี่เขาบอกห้ามแตะนะ อ๋อ คือมันจะเสียธรรมชาติไปเลยไง มันก็จะไม่งอกเพิ่มนี่แหละ แล้วนี่น้ำก็อยู่คงที่แบบนี้ตลอดใช่ไหมคะ ไม่ครับผมมันจะมีในแห้งในเข้าน้ำเยอะ ถ้าเวลาน้ำแห้งเราก็ยังเข้าได้ อ่า ใช่ไหมคะ เข้าได้ โตมัน ก็ มายังนะข้าวเร็วข้าวเร็วข้าวเร็วจอด ต้องรอเรืออีกลำหนึ่งสวนทาง ใช่ แล้วเราสวน
อบ Stop until they ready ครับสวัสดีครับ and buffalo ทำอะไรครับไปเลยครับ and buffalo มาจ่าไปเรือเลยครับ นี่อีกลำหนึงครับสวนไปแล้ว มีจะล้างครับ ฮะ มีจะล้างครับ ไหนเอามากวาดตา ยันปวดนะครับ อ้าวแล้วบอกทำไมว่ามีฉลามนะครับ ลืมขึ้นมาครับ ก็ นี่นะครับตรงนี้ครับเป็นจุดดินโรมันนะครับ พ่อปู่เก้าอ้าวลุกขึ้นนั่งได้ไหม โอเคครับ นั่งต่อเลยครับ พี่ก็มีอันนี้เป็นทำเด็กไหลนี่นะคะ เด็กไรนี่ เป็น สี ทำ แด เด็ก ง ไหล ไทย ค แล น นด์ เรียกได้ต้องมีคาถาคมจริง ให้เขาอยู่ของเขาแหละดีที่ อ่า สุด ตรงนี้หลวงปู่สุกอ่ะแต่ที่เรียกกันเอง ครับ เพราะแกบอกว่าถ้าเรียกออกมาให้ชาวบ้านเนี่ยเป็นการทะเลาะเบาะแว้ง ใช่ใช่ ที่นี่มีด้วยเหรอคะ ทีนี้มีครับ เป็นสิงห์ไทยแลนด์ฟอร์มพัทลุง แต่มันมีหลายชนิดนะเด็กไรเนี่ย ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นเดี๋ยวนี่หินอะไรนะ อันนี้เรียกว่าหินยึดยืน หินยึดยืน แล้วก็มองไปด้านหน้าด้านขวามือครับผม ด้านหน้าขวา ที่มีพวงมาลัยที่มีผ้าสามสีนั่นน่ะนั่นคือเจ้าแม่นาคีนะครับ เจ้าแม่นาคี ส่องไฟแล้วก็ส่องกล้องถ่ายรูปไปดูในกล้องเราจะเห็นหน้าทุกผู้หญิงเลยครับผมอันนี้คือเจ้าแม่ ใช่ใช่ ด้านหน้าที่เขาจำลองเอาไว้นั่นคือตัว อ๋อ ตัวที่ ใช่ จำลอง ใช่ มาในกล้องเป็นรูปผู้หญิง ใช่ค่ะเหมือนลูกผู้หญิงเลย ใช่ อะไรก็ นี่คือเจ้าแม่นา สา คี ธุ แล้วก็เมื่อคิดออกมาเป็นหัวช้างกากลับเป็นรูปหัวต่อด้านบนนะครับผม ไหนคะอ๋อเป็นลูกหัวเต่า อืม ตัวด้านขวามือจะเป็นหัวปลาโลมาอีกหัวหนึ่ง ด้านขวามื ตรงไหนครับพี่ หัวปลาโลมา อ๋อ ใช่ใช่ที่พี่ก็ส่องไฟเมื่อกี้ นู่นไงครับพี่ ใช่ครับ ด้านหน้าระวังนิดนึง ไอ้นี้ต่อไปแล้วต้องรีบหลบแล้วว่ามันจะเป็นจุดมันไม่สวย อืม สารระหว่างกลาง โอ้นี่น้ำไหล ที่ซึมไหลมาจากหิน อืม นี่เป็นถ้ำค้างคาว เราจะได้ยังคนปักเกี่ยงกาวนี่ถือว่าหมด เนอะ ครับ พี่เอ็นมาทางนี้ เข้ามาตรงนี้เดี๋ยวถึงอุ้มมาเดี๋ยว ปลาก็มีด้วยในน้ ตรงไหนคนตกเนาะ ำนี่ค่ะ น่าดูเดือด ถ้ำคาว รถอุโมงค์นี้มองด้านซ้ายมืออีกทีครับผม ด้านซ้ายมือมีหินสองก้อนเปรียบเสมือนลูกช้างกับแม่ช้าง อ๋อ ช้าง นั่น มื ไง อแม่อยู่ คะ นะครับ เห็นแล้วลูกช้างกินนมแม่ แม่หันหลังให้อยู่ นะ ติดเฟน คือลูกช้าง แม่หันหลังให้อยู่ลูกรอดอยู่ใต้ขาแม่ช้างแล้วนี่ทำข้างคาวพี่ฝาก สมัยก่อนพอมีคนเข้ามาหาปลาแล้วเขาก็จะสลักชื่อไว้ว่าเสือน้อยคำว่าเสือน้อยนี่ไม่ใจว่าเป็นชื่อของไอ้เสือหรือว่า เสือน้อย อันนั้นเป็นของสมัยก่อนเพราะว่าสมัยก่อนเขาเข้าหาปลาอยู่ส่วนด้านหน้าจะเป็นถ้ำเสือคลอดที่เราเห็นไฟสว่างสว่างเลยนะ อืม ทำเสือคอด ก็เหมือนว่านั่นคือเสือมาออกลูกอยู่ อ๋อ ในยุคก่อนเนี่ยมีเสือมีกวางมีอะไรอยู่แถวเนี้ย อ๋อ ครับ แล้วก็เตรียมตัวนอนรอดท้องมังกรสู่โลกภายนอกอีกทีนึงครับผม ครับนอน โอเคเอ ต้องนั่งนอนพี่เลยสมุด ไม่เป็นไรนี่ was not stuck จากกรมปักกิโลแล้วนะ พักไม่ไหวเนี่ย small size นาเที่ยวมาเนี่ยไหนว่านาเที่ยวมาเนี่ย ตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมคะ อันนี้ตั้งแต่เช้าเลยครับผม โอ้ยังไม่ได้พักเที่ยงที ยังไม่ขึ้นจากเรือเลย จะบ่าย2แล้วสงสัยคงได้พักก่อน
แล้วก็เดี๋ยวทำลงต่อใช่ไหมคะ ป้าก็ซื้อลูกชิ้นกินเอาแถวเนี้ยกลับบ้านไม่ทันแล้ว อืม เราต้องเที่ยวมาแล้วก็ถ้าเขาไม่ได้เที่ยวแล้วก็เสียความรู้ North สึกไง East and the morning follow up ลูก and มาเยี่ยม afternoon นั่งรออยู่ข้างนอก not eating สี่เที่ยวแล้วเข้าออกสี่เที่ยว ได้แค่พยักหน้าแล้วก็มองตา เนี่ย finish ท้องมังกร สิ้นสุดการรอดถ้ำทานน้ำเย็นเขาใจสนนะครับ มีอะไรที่ไม่ถูกภาพขอไปด้วยนะค ค รั รับ บ ขอบคุณครับ ขอไปคืนมาข้างหลังครับผม ปิดตรงไหนพี่ ขอบคุณครับ and finish and travel on the boat stop and video please